อะลังหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเกินทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิข้าพระเจ้านัมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้าน้อมน้อมพระสงฆ์มาตาปิตุคุณังอาหังวันทามิข้าพระเจ้าไว้คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดและอุปการะเลี้ยงดูแก่ข้าพระเจ้าผู้รู้อาจารย์มีคุณอาหังวันทามิข้าพระเจ้าไว้คุณครูอาจารย์ผู้ให้ความรู้และอบรมสั่งสอนให้ข้าพระเจ้าปฏิบัติดีอันธรรมยังพุทธสาภคะวะโตอุปภาพุทธาธัมมาสังฆาภิกขุติงตักโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองโยโสตถาคโตพระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถือครองด้วยวิชชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโลปุริสธรรมสารถีเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวะเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์โยอิมังโลกัสสะเทวกังสัพพะมะกังสัสสะมะนะพระมะนิงปัจจังสัพเพวามนุสังสยังวิญญาสัจจิตตวาปเวเทสิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์
พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธัมมังเทเสสีพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลางปาริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุดสัทธังสัพยัญชนะเกวลาปาริปุณณังปาริสุทธังนิยังปักกาเสสิทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะตามาหังภัควันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นตามาหังภัควันตังศีลสานามามิข้าพเจ้าน้อมน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวโยโสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาตาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิกาโควินโยยีเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนตามังหังธัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตามังหังธัมมังศีลสานามามิข้าพเจ้าน้อมน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล้าวโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตวากสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตวากสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วญาติธรรมได้แก่บุคคลเหล่านี้คือดัตตานิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาผู้แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษเอสาภควะโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุนายโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตามังหังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นตามังหังสังฆังศีลสานามามิข้าพเจ้าน้อมน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล้าวพุทโธสุสุทโธกาลุณามหันนาโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจดวงมหันนกโยจันตสุทธพระญาณโลจโนพระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุดโลกัสสปาปูปากิเลสัทธาตะโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลกวันคามิพุทธังอานามาทะเลนะตังข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจของโลกเอื้อเฟื้อธัมโมปาทีโกวิยตัสสะสัทธุโนพระธรรมของพระศาสดา
สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัคคปาตามะตาเพตาพินนโกจำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใดโลกุตตาโลโยตาทัคทัตถาทีปาโนซึ่งเป็นตัวโลกุตตละและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตละนั้นวันทามิธรรมังอานามาทะเลนตังข้าพเจ้าไว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อสังโฆสุเขตาพยาติเขตาสันติโตพระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยติตาสันโตสุขตาลุโกตาโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใดโลละปายิโนอริโยสุเมตโสเป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันทามีสังฆังอานามาทะเลนะตังข้าพเจ้าไว้พระสงฆ์หมู่นั้นอิเจวะเมกันตาปิโกชะนัยตังวัตถุตายังวันทายาตาปิสังฆตังบุญยังมายายังมะมะสัพพุปัทวามาโมตุเวตัสสะปะภาวสิทิยาบุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ขออุปัฏฐวาทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทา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 โตโลเกปันโนพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อารังหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปัสสมิโกปรินิพพานิโกเป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธัคคามีสุขตัปปเวทิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศมายันตังธรรมังสุตวาเอวังชานามาพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติมีทุกขาชาลามีทุกขาในความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะมีทุกขังในความตายก็เป็นทุกข์โสกปาริเทวทุกขโทมานาสุปายาสาทุกขาในความโศกความลำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลาดพลาดจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามปิชังนาลปาติตัปปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังคิเตนะปัจจุปาทานังขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ข้างหน้าเป็นตัวทุกข์ไสยาติทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือโลโกปาทานังขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนุปาทานังขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญูปาทานังขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาสังขารูปาทานังขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณุปาทานังขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายะเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองพระรามาโนโสภควาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพระอุลังสาวกเอริเนติยอมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจาปานัสสะภควะโตสาวกอนุสาสนีพระอุลาปวัตติอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตน
สังขารังอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เตมยังโอตินามมะพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยาโดยความเกิดชรามรณะนาโดยความแก่และความตายโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโทมานันโดยความโศกความลำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความขับแค้นใจทั้งหลายถูกโทษอินนาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขปริตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอเกวนานิมัสสะเกวลัสสะทุกขทันทัสสะอกิริยาปัญญาเยธาติทำชะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้จีระปารินิพุตตังปีตังพัทวันตังอุทิละหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นศรัทธาอัครสมาอนัคาริยังปัปปชิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตัสมิงภควาติธรรมจาริยังจารามาประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นที่ผู้นำสิกขาสาชีวะสมาปันนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและทำเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตภิกษุทั้งหลายตั้งโนพรหมจาริยังอิมัสสะเกวลัสสะทัสสะอันตกิริยายาสังวัตโตขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ยะถาวาริวหาปูลาภาริปุเรติสาคลังเอวะเมวะอิโตหินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจจิตังตุหังคิปะเมวะสมิชาโตสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปันนราโสยะถามณิโชติราโสยะถาวิวาชันตุสาปะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตะลายสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาเลสนิจังโวคาปัจจายิโนจัตตาธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังอาลังโสอัทธรัตโตสุขิโตวิรุณสาสเนอาโลโคสุขิโตอิสังสาเพหิยาติปิสาอันทรัตสุขิตาวิรุณาปุถาสาสเนอาโลสุขิตาโหหิสังสาหิยาติปิเตอาทรัตาสุขิตาวิรุณปุถาสาสเนอาโลกาสุขิตาสังสาเพหิยาติปิอายุโทภาลโตทีโลวันปฏิภาณโทสุขาสัทธาคาเมวิสุขังโสอธิคาชติอายุทัตตวาวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยสวาอิยัตขยาภูปปัจฉติติภาวตุสัพทันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมนุภาเวนัสทาโสถีภวันภวตุสัพพมังพลังลาคันตุสัพวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตหันธรรมยังสัพพปฏิทานาคาถาโยพัฒนามาเสกานิตาตาสายานัญญานิตาตานิเมเตสัญจภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมานตา
สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาพุทธวันตาจะไม่หั่งมาตาปิตาทโยทิฆาเมจะปยักทิฆาวางันเยมัชฌะตะเวริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นผู้เวรกันก็ดีสัตตาทิทันติโลกัสสมิเตปุมาจตุโยนิกาปัญเจกาจตุวงกาลาสังสารันตามวาวเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์5ขันธ์มีขันธ์เดียวมีขันธ์4ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปฏิทานนัมเมอนุโมทานตุเตสยังเยติมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ก็เทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มายาตินานัปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาโหตุอาเวอาสุขาชีวิโนเขมัปปะทันจะปะโอตุเตสาสาจิจตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบนอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดยาเทวตาสันติวินาลวาสินีคูเปคาเรคาเลตาหิตาหิตาธรรมคาเลนะภวันตุปูชิตาโสติกาโรเตตาวิหารมันเตเรเทราชมัชชานวตาจะพิขโวสารานิกาธานปฏิอุปาสกาตามาจะเทสานิกมาจะอิสลาสัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราพุชาเยปิจาอันตสัมภวาสังเสตจาธาอัตโวปปาดิกานิยานิตังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักการตุสังขยังพาตุทีรังสตังธรรมโมธรรมทลาจตุขลาสังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายาจายิตายาจาอัมเมลังคัตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนโคติสัมปาปุณายามาธรรมเมอริยภเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิกาลิโนมุตตสสะสเนธัมมาทาลังภเวชันโตกาเรเตมุปวัสสโตภาวายสัตตานังสมิทาเนตุเมทนิมาตาปิตาจาอัตราจังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะลาชาโน